สวัสดีครับผมภสิทธิ์พรณพัฒน์นะครับเป็น PhD Candidate ในสาขา Computer Engineering นะครับคณะวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ทีนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้ Deep Learning สำหรับการทำ Weather Forecasting นะครับหรือเราอาจจะเรียกง่ายๆว่าเป็น Data Driven Physics Models ทีนี้ก่อนจะมาพูดถึงนี้เราขอมาพูดกันในเรื่องของเราจะทำการ forecast weather ได้ยังไงถ้าเกิดว่าเป็น traditional method ก็คือใช้ในเรื่องของ numerical weather prediction นะครับแทนที่จะมีการคำนวณแบบ governing equation ที่ผ่านสมการในเรื่องของ conservative mass conservative energy แล้วก็ ideal loss เราให้คอมพิวเตอร์ในการคำนวณแทนนะครับแล้วก็ใช้การคำนวณแบบ arithmetic แทนที่จะคำนวณแบบ calculus นะครับแล้วก็หนึ่งใน numerical weather prediction นะครับก็คือ ERA5 ERA5 ก็คือเป็น reanalysis data ซึ่งจะทำโดย European Center for Medium Range Weather Forecasting นะครับถามว่าอันนี้กระบวนการทำยังไงก็คือลองจินตนาการถึงว่าเรามีเซ็นเซอร์อยู่ทั่วโลกนะครับแต่ว่ามันก็มีบางจุดที่เซ็นเซอร์มันก็ไม่มีคือส่วนที่หายไปของจิ๊กซอว์ครับเราใช้ฟิสิกส์โมเดลเพื่อช่วยในการที่จะเติมเต็มส่วนที่มันหายไปซึ่งมันก็คือพื้นที่ส่วนใหญ่นั่นแหละครับเพราะว่าสเตชันมันเป็น represent เป็นจุดเราต้องการ area เป็นพื้นที่ครับผม ERA5 หรือพวกนี้ครับปกติแล้วเขาก็จะใช้คลัสเตอร์ในการคำนวณนะครับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ซึ่งมันก็จะเป็นการคำนวณที่แพงในการที่เราเอา Deep Learning เข้ามา apply กันเนี่ยมันสามารถที่จะลดคอสในเรื่องของส่วนนี้ได้แล้วก็แทนที่เราจะใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์คำนวณนี่เราสามารถใช้ personal computer ในการคำนวณได้ผมจะโชว์ผลลัพธ์ให้ดูว่าผลลัพธ์ที่มาจากการคำนวณจากคอมพิวเตอร์ของผมโดยใช้ Deep Learning มาเป็นยังไงนะครับมันก็มีหลายงานวิจัยนะครับที่พยายามทำจุดนี้เนาะอย่างเช่น Convolution LSTM นะครับหรือว่า IM4VP หรืออย่างหนึ่งก็คือ FixedDNet นะครับไอตัว FixedDNet เนี่ยอย่างเช่นเรามาดูนี่เนาะมันต้องการ requirement input ที่เป็น sequence ก็คือ sequence to sequence นะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับเป็น C surface temperature ในรูปที่ C เนาะอย่างเช่น input จะเป็นที่ T ที่1 2 3 4 output จะเป็น T ที่5 6 7 8 9 10ถึงกันนั้นแล้วการที่ฟีดเข้ามาเป็น sequence มันก็ไม่ใช่ natural ทั่วไปอย่างเช่นnumerical weather prediction เนี่ยเขาแค่ต้องการแค่ initial state เพื่อที่จะทำนาย state ถัดไปไม่ต้องมานั่งรับ input ที่เป็น sequence มันก็สามารถที่จะคำนวณออกมาได้แต่ว่ามีงานวิจัยอีก2งานวิจัยนะครับที่โดดเด่นขึ้นมาเลยก็คืองานวิจัยของทาง Google อันนี้ของทาง Google ทั้ง2อันเลยนะครับตีพิมพ์บนวารสารชั้นนำอันดับ1และอันดับ2ของโลกอันแรกก็คือตีพิมพ์ที่ Nature เนาะอันที่2ตีพิมพ์ที่ Science อันนี้ผมจะมาพูดหลักๆในเรื่องของงานวิจัยที่ตีพิมพ์ที่ Science นะครับทั้ง2งานนี้ใช้ Data ในเรื่องของ ERA5 Training Deep Learning Model อันนี้คือตัวอย่างงานนะครับตัวอย่างงานของทาง Google ที่ตีพิมพ์บนวารสาร Science นะครับก็คืออันนี้ก็คือทำการ predict temperature นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นการ predict ในเรื่องของ wind ครับผมเรามาดู input จริงๆก็จะเป็นweather state นะครับมาจากข้อมูลที่มันเป็น ERA5 ที่เราได้พูดก่อนหน้านี้นะครับซึ่งมันก็มีหลายฟีเจอร์เลยครับอย่างในนี้ถ้าจะให้ทั้งหมดก็คือ37คูณ6แล้วก็ไปบวก5อันนี้คือทั้งหมดฟีเจอร์ทั้งหมดที่ใส่เข้าไปนะเป็นลักษณะของแผนที่ครับผมเพราะว่างานวิจัยกราฟแคสเนี่ยมันจะไม่ใช่ลักษณะการฟีดโมเดลการฟีดเข้าโมเดลลักษณะของ image แต่เป็นการฟีดเข้าโมเดลลักษณะของกราฟนะครับก่อนอื่นผมต้องมานั่งทำความเข้าใจในเรื่องของกราฟก่อนว่ากราฟมันหน้าตาเป็นยังไงเนาะกราฟประกอบไปด้วยอันนี้ node และ edge เรามาพูดถึงเรื่องหน่วยย่อยๆกันก่อนครับว่ากราฟ neural network เนี่ยมันจะเป็นไงใน1 layer ของกราฟ neural network ครับค่าของ node A เนี่ยมันจะได้จากไหนบ้างค่าของ node A มันจะได้จากโหนดข้างๆที่ลิงก์กันครับผมอย่างเช่นมันได้มาจากโหนด D โหนด C และโหนด B แต่ละโหนดเนี่ยมันจะมีการทำคำนวณ message ของแต่ละโหนดหลังจากนั้นก็เอามา aggregate รวมกันการคำนวณ message เนี่ยในแต่ละโหนดเนี่ยอันง่ายๆก็คือคำนวณ linear คำนวณลักษณะของ linear เลยกันครับอันนี้คือโชว์ง่ายที่สุดเลยก็คือใช้ linear หรือจะอีกสเต็ปนึงก็คือ multiple layer perceptron ส่วน aggregation ง่ายที่สุดคือ summation ครับผมสังเกตอย่างหนึ่งว่าถ้าเปรียบเทียบระหว่างกราฟ neural network กับ CNN CNN ก็คือเป็นลักษณะหนึ่งอาจจะเป็นลักษณะหนึ่งของ specific เป็นหนึ่งใน specific type ของกราฟได้ก็คือกราฟที่ลิงก์ระหว่างตัวที่มันเป็นพิกเซลข้างๆนะครับทั้งหมดเนี่ยจะมีลักษณะการทำกราฟให้มันเป็นกริดเป็นตารางเป็นคล้ายๆเหมือนกริดเป็นตารางแต่ว่ามี diagonal ด้วยนะครับทีนี้ตัวที่มันเป็นกราฟแคสจริงๆเนี่ยมันจะไม่ใช่มีการแค่อัปเดตแค่โหนดแต่จะมีการอัปเดตเอจด้วยค
ครับผมทีนี้กราฟ Cache เนี่ยมันประกอบไปด้วย3ส่วนนะส่วนแรกก็คือส่วน encoder ส่วนที่2 processing ส่วนที่3 decoder ที่พูดไปเมื่อกี้นี้ก็คือส่วนย่อยๆในทั้ง encoder processing และ decoder นะครับทีนี้ผ่าน encoder จะได้อะไรมันจะได้ในลักษณะของกราฟหนึ่งที่เป็นกราฟที่เป็นลักษณะเป็นทรงกลมที่คุมทั้งโลกเลยครับก็คือสีฟ้าเนาะคุมทั้งโลกเราจะปรับให้มันหยาบละเอียดก็ได้ทีนี้ processor คือการเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆกับการ transfer state ในรูปแบบของกราฟจาก state ที่1เป็น state ที่2แต่มันก็ยังคงเป็นกราฟสีฟ้าอยู่ทีนี้เราต้องทำการ decode กลับออกมาให้มีหน้าตาเป็นครอบคลุมทั้งโลกเป็นแบบหน้าตาเป็นแบบ input ก็คือเราใช้ในส่วนของ decoder ในการทำนะครับตัวโมเดลกราฟ Cache เนี่ยลักษณะการคำนวณมันจะเป็นลักษณะการคำนวณที่เป็น auto regressive ก็คือ state ที่1เข้ากราฟ Cache แล้วก็ออกมาเป็น state ที่2เอา state ที่2เข้ากราฟ Cache ออกมาเป็น state ที่3เอา state ที่3เข้ากราฟ Cache ออกมาเป็น state ที่4ประมาณนี้ครับอันนี้คือ output ของตัวโมเดลก็คือนะครับทางเขาในเปเปอร์เขาก็จะออกแบบสีให้สวยงามเนาะอันนี้เรามาทำการเดโมให้ดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเนาะอันนี้ผมได้ทำการเดโมไว้ดูแล้วอันแรกเป็น target ก็คือจริงๆแล้วเราสามารถดูได้หลายตัวเนาะอันนี้ผมขอเลือกในเรื่องของ v velocity v component velocity มาโชว์แสดงให้ดูนะครับอันนี้คือ target ให้ดูเนาะว่า target ว่าforecast แล้วหน้าตาต้องเป็นอย่างนี้อันนี้คือผลการ prediction ผมโหลดตัวโมเดล Graph Cache ที่มีเวทน้อยที่สุดก็คือเวทที่เบาที่สุดนะครับเอามาให้ดูเนาะซึ่งมันสามารถรันบนคอมพิวเตอร์ผมได้แล้วก็รันบน CPU ด้วยครับผมและอันนี้ก็แสดงให้เห็นถึง difference ก็คือ error นะครับยิ่งauto progressive ผ่านไปนานๆที่สเต็ปหลังๆเนี่ยเราจะเห็นว่า error มันสะสมขึ้นเรื่อยๆครับนะครับโอเคทีนี้มันก็จะมีอีกงานวิจัยกันดึงเนาะซึ่งเราไม่มีเวลาพูดในครั้งนี้ก็คืออีกงานหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเป็นตีพิมพ์บนวารสาร Nature นะครับเพิ่งตีพิมพ์สดๆร้อนๆเลยเพิ่งตีพิมพ์สดๆร้อนๆเลยเพิ่งออกวอลลุ่มวันที่2มกราคมนี้ครับผมครับวิธีนี้เขาใช้อะไรบ้างเขาใช้ในลักษณะของ diffusion model ซึ่งมันเป็นอีกมหากาพย์อีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือเป็น diffusion model ไม่ใช่ stable diffusion นะครับเป็นอีกมหากาพย์นึงเลยใครที่สนใจก็สามารถไปศึกษาเรื่องนี้ได้นะครับขอบคุณครับ